มาสร้าง list เมนูของ Line OA ผ่าน Messaging API ที่สลับ list เมนูได้แบบไม่ต้องโค้ดกันครับสวัสดีครับก็จากที่แพลตฟอร์ม Sales 724นะครับของ Well Analyst นะครับได้พัฒนาระบบในเรื่องของการเชื่อมต่อระบบ Messaging API กันไปแล้วนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของการแสดงวิธีการสร้าง list เมนูนะครับก็คือเข้าไปที่ระบบของ Sales 724แพลตฟอร์มนะครับของ Well Analyst นะครับกดเข้าไปที่เมนูจัดการข้อมูลนะครับกดไปที่ Line List เมนูนะครับเราก็จะเห็นในหัวข้อ List เมนูเนาะซึ่งตอนนี้ผมกำลังอยู่บนระบบของ Well Analyst เองที่เป็น Line OA ของ Well Analyst เองในส่วนของ Line List เมนูของ Well Analyst ณตอนนี้นะครับเป็นการสร้าง list เมนูจากตัว manager.line.biz ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยน list เมนูอันเนี้ยนะครับให้ไปเป็น list เมนูที่สลับได้เนาะผ่านวิธีการสร้างบนแพลตฟอร์ม Sales 724นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าที่ปัจจุบันใช้งานอยู่นะครับเป็น list เมนูตัวนี้เนาะก็จะมี4 area แรกก็คือ A เนาะแล้วก็ B แล้วก็ C แล้วก็ D นะครับโดยมีแอคชั่นของแต่ละที่แตกต่างกันตามที่ตั้งค่าไว้แต่ว่าอันนี้ผ่านไปแล้วช่างมันเดี๋ยวเราจะเลิกใช้อันนี้มาใช้ตัวที่มันซับซ้อนมากขึ้นเนาะแต่ผมอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงครับแล้วกันครับว่าเนี่ยถ้าเราดูตามหน้าจอนะครับแอคชั่น A ก็จะเป็นกดแล้วก็ลิงก์ไปเปิด Line List ตามที่ผูกเอาไว้นะครับแอคชั่น B แอคชั่น C ก็เช่นกันแต่จะไปเปิดคนละ List URL กันเนาะส่วนตัว Action D นะครับกดแล้วก็จะเป็นการส่ง text ข้อความขอรายละเอียดทีนี้เนี่ยก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับผมขออนุญาตชี้แจงเรื่องของ priority หรือลำดับความสำคัญในการแสดง list เมนูก่อนนะครับเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนเพราะว่าเพื่อให้ในอนาคตเนี่ยเราสามารถจัดการ list เมนูได้อย่างมีประสิทธิภาพเนาะซึ่งในตัว Line List เมนูเองความสำคัญหรือน้ำหนักอันดับหนึ่งของเขาเลยนะครับก็คือ List เมนูที่ไปผูกกับแต่ละ User อันนี้จะมาเป็นที่1เลยถ้าอย่างเช่น User ของผมเนี่ยมี List เมนูมาผูกไว้อยู่เมื่อผมกดเข้ามาที่ Line OA นะครับก็จะเห็น List เมนูที่ได้ผูกเอาไว้เนาะซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับชาวบ้านคนอื่นทั่วไปนะครับแล้วก็ลำดับที่2ก็จะเป็นเรื่องของlist เมนูที่ไปตั้งค่าเป็น list เมนู default list เมนูนะครับบน messaging API ซึ่งในส่วนนี้ระบบ Sales 724นะครับระบบของเราเนี่ยในส่วนของการจัดการ list เมนูก็มีให้จัดการในส่วนของ default list เมนูเช่นกันแล้วก็ลำดับที่3นะลำดับสุดท้ายนะครับก็จะเป็นdefault list เมนูตามที่เซตเอาไว้ที่ Line Official Account Manager เนาะหรือบนลิงก์ตัว manager.line.biz อันนี้นี่แหละเนาะซึ่งถ้าเราสร้างตัว default list เมนูผ่านระบบของ Well Analyst ของ Sales 724ขึ้นไปแล้วเนี่ยจะทำให้list เมนูของทุกคนนะครับเปลี่ยนไปเป็นตัวที่เราสร้างขึ้นไปโอเคในส่วนถัดมาครับผมจะให้เห็นภาพเพิ่มเติมนะครับก็คือจะมี3 list เมนูด้วยกันเนาะเป็น list เมนูที่1ที่2แล้วก็ที่3โดยผมทำการแบ่งเอาไว้ก็คืออันที่1เนี่ยจะเปรียบเทียบก็คือเหมือนกับแท็บข้อมูลบริการให้ดูตัวสีน้ำเงินเข้มนะครับแล้วก็ในแท็บนี้เนี่ยก็จะมี3ปุ่มแล้วกัน3ปุ่มที่จะใส่แอคชั่นเข้าไปเนาะก็คือแอคชั่นเว็บไซต์ก็คือไปเปิดลิฟต์เพื่อไปเปิดเว็บไซต์นะครับแล้วก็แอคชั่นสมัครใช้บริการก็จะไปเปิด Line Lift เช่นกันแล้วก็ไปเปิดตัวเว็บไซต์ที่เป็นลิงก์ URL/service เพื่อไปดูการสมัครบริการแล้วก็ข้อมูลการบริการนะครับแล้วก็ตัวที่3เนาะก็จะเป็นแอคชั่นเพื่อขอรายละเอียดตัว Line Chatbot เนาะอันนี้ก็จะเป็น list เมนูอันแรกที่เป็น default นะครับโดยที่มีแอคชั่นที่4นะครับก็คือสามารถกดแท็บช่วยเหลือเพื่อเด้งไปที่ list เมนูที่2ได้และกดแท็บ Social Media นะครับแท็บที่3เพื่อเด้งไปที่ไปเปิด list เมนูที่3ได้เนาะซึ่งไอตัว list เมนูที่2ก็จะแตกต่างจาก list เมนูที่1ตรงที่ว่าแอคชั่นด้านล่างเนาะมันจะไปแตกต่างคนละที่กันเช่น
แอคชั่นด้านล่างอันแรกก็จะเป็นเปิดเป็นคู่มือการใช้งานเซลล์724นะครับอันที่2ก็จะเป็นการแจ้งปัญหาแล้วก็ติดตามงานเนาะอันที่3ก็จะไปเป็นติดตามสถานะงานเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างส่วน list menu วันสุดท้ายนะครับก็อันแรกเลย Facebook ครับอันที่2ไปเปิด YouTube ครับอันที่3ไปเปิด TikTok ครับเนาะมีแค่นี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวผมโยงภาพโยงเส้นให้เห็นชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับก็คือถ้ากดที่ปุ่มเว็บไซต์ก็จะไปลิฟต์ตัวที่1อันที่2กดปุ่มสมัครใช้บริการก็จะไปลิฟต์ที่ไปเปิดหน้าเซอร์วิสนะครับตัวนี้ก็จะส่งเป็น text เนาะเพื่อไปขอรายละเอียดตัวแชทบอทนะครับส่วนถ้ากดแท็บช่วยเหลือก็จะเด้งไปที่ list menu ตัวนี้ตัวที่2ถ้ากดแท็บ social media ของ list menu แรกก็จะเด้งไปที่ list menu ตัวที่3นะครับในลักษณะเดียวกันนะครับกด action ตรงนี้ก็จะไปตาม action เนาะอันนี้ไปเปิดลิงก์ Facebook เปิดลิงก์ YouTube เปิดลิงก์ TikTok นะครับแล้วก็ในส่วนของกดแท็บข้อมูลการบริการก็จะเด้งกลับไปที่ list menu แรกถ้ากดแท็บ social media ของ list menu ที่2ก็จะเด้งไปที่ list menu ที่2แล้วก็ถ้าไปกดแท็บข้อมูลบริการนะครับของ list menu แรกเนาะก็จะเด้งไปเปิด list menu แรกขึ้นมาขณะเดียวกันถ้ากดแท็บช่วยเหลือของ list menu ที่3นะครับก็จะไปเปิด list menu ที่3เนาะภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ผมมองว่ายังไม่ค่อยซับซ้อนเนาะน่าจะเข้าใจกันได้ไม่ยากนะครับโอเคเราไปเริ่มกันเลยครับตอนนี้ผมก็เตรียมภาพเอาไว้แล้วล่ะ3ภาพนะครับก็เป็น list menu 01เนาะเวอร์ชัน3 02เวอร์ชัน3เป็นแต่ละแท็บ03เวอร์ชัน3เป็นแต่ละแท็บเนาะแล้วก็ผมขอทำการกดเข้าไปที่เมนูจัดการข้อมูลนะครับ Line List Menu นะครับกดปุ่มเพิ่มนะครับกดเลือกนะครับอัปโหลดรูปภาพเข้าไปเนาะขอไป browse ตัวไฟล์ขึ้นมานะครับก็จะเป็นเวอร์ชัน3เนาะ01 02และ03อัปโหลดเข้าไปนะครับเราก็จะเห็น01นะครับรูปที่3 02รูปที่2เนาะ03รูปที่1เนาะเราเริ่มจากตัวอันหนึ่งก่อนละกันที่จะสร้างเป็นตัว default นะครับก็ทำการคลิกที่รูปแล้วก็โหลดกดเลือก list menu ก็จะถูกเลือกขึ้นมานะครับสิ่งที่ต้องการก็คือตั้งตัวนี้เป็นค่าเริ่มต้นเนาะแล้วก็ตัว line list menu ตัวเนี้ยผมสร้างเอาไปด้วยขนาด 2,500 นะครับคือความกว้างคูณกับ 1724 เนาะซึ่งเป็นความละเอียดสูงสุดเนาะถ้ากว้าง 2,500 หารด้วยความสูง 1,724 มันจะเท่ากับ 1.45 กว่านิดๆนะครับพอดีแล้วก็อันนี้ก็จะตั้งเป็น default list menu ส่วน ID นะครับจะเป็น ID ที่เราได้มาจากทาง Line Messaging API เนาะหลังจากที่เราทำการโพสต์ตัว list menu อันนี้ขึ้นไปที่ตัว Messaging API แล้วนะครับส่วนของ alias นะครับของ list menu ก็มีความสำคัญก็คือเราจะต้องเอาไว้ใช้อ้างอิงเพื่อในการเรียกนะครับเช่นถ้าเรากดปุ่มช่วยเหลือที่ list menu แรกมันจะต้อง refer หรืออ้างอิงไปที่ alias id ตัวนี้นี่แหละนะครับว่าไอ้เจ้า list menu ที่2เนี่ยมี alias id ว่าอะไรเนาะผมขอตั้งเป็นอย่างนี้นะครับก็เป็น list menu 01นะครับ
ไม่มีเวอร์ชันเนาะก็คือสร้างเป็นแบบนี้เลย Rich Menu 01 ข้อความบนแชทบาร์นะครับก็เลือกเป็นตัวตามชื่อมันละกันข้อมูลบริการเนาะแล้วก็เพิ่ม Area นะครับวิธีการก็คือกดเพิ่ม Area ปุ๊บเราจะสามารถ drag ต้องกดเลือกที่ Area นั้นก่อนนะครับแล้วก็เราจะสามารถ drag นะครับกดคลิกค้างคลิกเมาส์ซ้ายค้างนะครับที่รูปเนาะแล้วก็วาดเข้าไปว่า Area ตรงเนี้ยมีพื้นที่ครอบคลุมส่วนไหนบ้างนะครับแล้วก็คลิกลงไปครับเพื่อเป็นการกำหนดพื้นที่เนาะแล้วก็ต้องการจะให้มันแอคชั่นอะไรเช่นต้องการไปเปิดลิงก์นะครับแล้วก็ผมใส่เป็นเว็บไซต์ละกันเพราะว่าจะลิงก์ไปที่หน้าโฮมเพจของเว็บไซต์ตัว Well Analyst นะครับผมขอไปเปิดตัว developers.line.biz ขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ไปดูในส่วนของ Channel ที่เป็น Line Login Channel ของ Well Analyst นะครับแล้วจะไปดูในส่วนของ Lift เนาะHomepage นะครับคือส่วนที่ผมต้องการนะครับก็คือลิงก์นี้ผมก็ทำการ Copy ลิงก์มาแล้วก็เอามาวางที่ URI ตอนนี้ถ้าสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยเราใส่ไปแอคชั่นเดียวก็แค่นี้เลยครับกดเซฟไปเลยครับผมกดเซฟไปก่อนพอเซฟแล้วเนี่ยตัว Data ที่เป็น JSON Data ที่รอนะครับเตรียมไปโพสต์ขึ้นไปที่ตัว Line Messaging API เนี่ยมันก็จะถูกสร้างขึ้นเนาะแล้วก็จะมีโครงสร้างตามที่ Document ของ Line กำหนดไว้เนาะแต่ผมจะขอเพิ่มไปอีกเพิ่ม Action ขึ้นไปอีกเนาะแล้วก็ส่วนของ Action นี้นะครับก็มีพื้นที่ก็คือตรงนี้ทำการคลิกซ้ายลากนะครับแล้วก็ปล่อยแล้วก็คลิกอีกหนึ่งทีเนาะเป็นการกำหนดพื้นที่ที่2นะครับเป็นลิงก์เหมือนกันแต่จะไปที่ Service เนาะก็ไปเปิดดูเป็นเรื่องของ Package ที่ผูกไว้เป็น Lift URL นี้ก็ Copy ไปใส่นะครับส่วน Action ถัดไปนะครับก็จะมีพื้นที่ก็คือตรงนี้ครับผมจำไม่ได้แล้วล่ะว่าจะต้องใส่ว่าอะไรแต่เดี๋ยวขอเซฟไปก่อนนะครับบันทึกไปเรียบร้อยเนาะตัว Data ด้านล่างนะครับก็จะมีด้วยกัน3 Action 3 Area ตามที่เรากำหนดค่าไว้แล้วก็จะขอกลับไปดูในส่วนของตัวการโต้ตอบของ Line Bot นะครับข้อมูลบริการตรงนี้เนาะจะส่งไปเป็นข้อความว่าข้อมูลการบริการในกรณีที่ถ้าผู้ใช้งานทำการกดปุ่มใน Area ที่3ทีนี้เนี่ยจุดสำคัญมาอยู่ตรงนี้ครับเรายังไม่สามารถเพิ่ม Area ในส่วนของแท็บได้นะครับเพราะว่าณตอนนี้ Line Messaging API เนี่ยยังไม่รู้จัก alias ของ Rich Menu ไหนเลยเพราะว่า Line OA ของ Well Analyst เนี่ยยังไม่เคยสร้าง Rich Menu ผ่าน Line Messaging API เนาะขั้นตอนแรกก็คือเราจะต้องทำการสร้าง Rich Menu ขึ้นไปก่อน3อันนะครับด้วยการบันทึกตรวจสอบข้อมูลนะครับตอนนี้ตั้งเป็น default ไว้ละอันนี้ครับแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลผ่านเรียบร้อยก็กด post เนาะแล้วก็
ดูเพื่อแก้ไขครับให้มากดที่ตัวนี้ก็ได้ครับถ้ามีปัญหาเราไปเจอปัญหาตอนที่set list menu image เนาะน่าจะเป็นเรื่องเนาะในส่วนนี้ก็จะมีหลอกให้ดูครับว่ามันผิดพลาดในส่วนของขั้นตอนไหนนะครับก็ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นที่ผิดพลาดที่error status 500 กลับมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการสร้าง rich menu image ก็จากที่ไปดูในหลอกขนาดของรูปภาพมันใหญ่เกินกว่าที่ลายเขากำหนดเอาไว้นะครับก็คือในข้อกำหนดของลายเนาะเราสามารถใช้รูปภาพที่มีขนาดเนาะ sizing ของไฟล์เนี่ยสูงสุดก็คือ1เมกะไบต์เนาะซึ่งไอ้เจ้ารูปตัวเนี้ยมันมีขนาดที่ใหญ่เกินนะครับโดยเจ้าตัวรูปภาพอันเนี้ยที่ทำการอัปโหลดขึ้นไปนะครับมันมีขนาดอยู่ที่ 3.9 เมกเนาะเดี๋ยวผมขอทำการรีไซส์ตัว Rich Menu ที่จะใช้ทั้งหมดก่อนละกันเพราะว่าเบื้องต้นแล้วไม่ได้ตรวจสอบเนาะในส่วนของ Rich Menu ที่3นี้ถูกต้องเนาะมีขนาดโทษทีครับต้องไปดูที่เวอร์ชัน3 V3 ปึ๊บอันนี้ถูกต้องนะครับ 520K นะครับแล้วก็ Rich Menu 2 V3 อันนี้เนาะอันนี้ 606K เนาะถูกต้องเดี๋ยวผมขอไปเจนภาพใหม่ขึ้นมาครับแล้วก็ทำการเลือกลบไฟล์เดิมออกไปหลังจากที่ได้ไปเจนภาพขึ้นมาใหม่นะครับก็เป็น Rich Menu 01 V3 เนาะตอนนี้ขนาดก็ไม่เกิน1เมกละก็ผมก็เลือกเข้าไปแทนที่นะครับแล้วก็เลือกไปใช้งานนะครับในส่วนของ Area ก็ยังอยู่ที่เดิมทั้งหมดเนาะสิ่งที่ทำก็คือกดบันทึกนะครับแล้วก็กดตรวจสอบถูกต้องกดโพสต์นะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับแล้วก็ Rich Menu ตัวเนี้ยก็ถูกเซตเป็นค่า default แล้วด้วยนะครับเนาะถ้า status 200นี่แปลว่าเราเรียบร้อยละผ่านนะครับอันนี้จะเป็นข้อมูลเก่าที่มีการ error 500นะครับก็เราสามารถเข้าไปดูรายละเอียดของตัวหลอกนะครับได้เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ set default rich menu เรื่องของการ validate เนาะนะครับเราสามารถไปดูตัวหลอกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวที่success นะครับหรือตัวที่ error ก็ตามเนาะก็จะบอกว่า request fail with status code 413เนาะถ้าเราไปดูในส่วนของตัว developer document นะครับแล้วก็ไปดูในส่วนของ messaging API นะครับแล้วก็ไปดูในส่วนของrich menu เนาะrich menu overview ก็ไปดูในส่วนของเมื่อกี้ error ที่การอัปโหลด rich menu image ไม่แน่ใจว่าเขามีบอกไว้ไหมว่าในส่วนของ document เขาไม่ได้บอกไว้นะครับว่าตัว
host 413เนี่ยมันหมายความว่ายังไงเนาะแต่ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นตัวรูปภาพนะครับที่มันใหญ่เกินไปเนาะตามที่เราได้ดูเนี่ยแหละตามที่เราได้วิเคราะห์มานั่นแหละเนาะว่ารูปภาพมันประมาณ3 เมกมันก็เลยส่งผลให้มีปัญหาโอเคผ่านไปทีนี้เราลองมาดูกันที่ตัวหน้าจอบนโทรศัพท์ของ Line OA ของ Well Analyst นะครับก็ตามที่ได้เห็นบนหน้าจอเลยครับก็คือตอนนี้มันจะเปลี่ยนไปเป็น List Menu ใหม่แล้วนะครับก็คือ List Menu เมื่อกี้นี่แหละที่เราทำการสร้างแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปแต่ว่าแอคชั่นมันยังไม่ครบนะครับเราต้องไปทำการสร้าง List Menu อีก2 ตัวก่อนก็ผมขอสร้างแบบไวๆเลยละกันนะครับก็ 2,500 แล้วก็ 1724เมื่อกี้เป็น List Menu 01 อันนี้ก็จะเป็น List Menu 02 แล้วก็จะเป็นชื่อ List Menu 02 Service Tab ให้เราเข้าใจนะครับแล้วก็จะใช้ข้อความตามรูปภาพเลยครับก็คือช่วยเหลือเลือกรูปภาพเป็นรูปที่2นะครับกดเลือกแล้วก็ใส่ Area แบบไวๆเพิ่ม Area ก็คลิกแล้วก็ลากกำหนดพื้นที่นะครับใช้ส่งเป็นข้อความก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาแก้อีกทีนึงนะครับอันนี้ทำเป็นให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะเดี๋ยวจะให้มันไปเปิดตัว URL ของ Cell 724 ในส่วนของเอกสารแล้วก็คู่มือการใช้งานเลยเนาะผมก็เลือกไทป์เลือกประเภทเป็นลิงก์นะครับแล้วก็ Cell 724 Documents เนาะอันนี้จะเป็น Area แรกส่วนของ Area ที่2นะครับอุ๊บไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากดสร้างใหม่กดคลิกแล้วก็ลากใหม่นะครับเป็นแบบนี้ Area ที่2ก็ส่งข้อความว่าแก้ปัญหาตามที่ออกแบบไว้นะครับผมจะส่วน Area ที่3ครับกดเพิ่มแล้วก็คลิก Area 1 ทีคลิกที่ Area ที่3นะครับมันก็จะไฮไลท์เป็นสีเทาเหมือนเดิมนะครับเพื่อให้เข้าใจได้ว่าเรากำลังแก้ไข Area หรือพื้นที่ตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็ไปจิ้มที่รูปภาพนะครับก็ทำการลากเนาะก็จิ้มลงไปเนาะติดตามสถานะงานใช้เป็นข้อความติดตามสถานะงานทั้งในส่วนของชื่อที่แสดงแล้วก็ข้อความแล้วกันนะครับเสร็จแล้วก็ในเมื่อเรามี list menu ที่1แล้วเนาะที่เป็น alias ที่ชื่อว่า list menu 01นะครับผมก็ทำการเพิ่ม area ที่4นะครับให้มันไปเป็นพื้นที่ตามนี้เนาะตามนี้นะครับแล้วก็กำหนดเป็น x0 y0 สลับ list menu ก็ส่ง data หน่อยแล้วกันเมนูเท่ากับจุดสำคัญมันคือตรงนี้ครับคือ list menu alias id นะครับเราจะต้องไปใส่ list menu 01ซึ่งไอ้เจ้า list menu 01มันคือ alias id ของ list menu ที่1นะครับ list menu default เนาะผมทำ
ำการเซฟเนาะแล้วเดี๋ยวให้ดูในส่วนของ JSON Data ตรงนี้นิดนึงครับก็คือในส่วนของสลับ list menu เนี่ยจะอยู่ในส่วนนี้นะครับก็คือ area ที่เป็น x 0 y 0ครับความกว้าง779นะครับความสูง129ตรงนี้เนี่ยมีแอคชั่นเป็น list menu switch นะครับแล้วก็ list menu address switch ไปที่ address id ชื่อนี้เนาะส่ง data เป็นแบบนี้โอเคเนาะแล้วก็ผมก็กดตรวจสอบข้อมูลนะครับตอนนี้มี4 area บน list menu ก็เป็นว่า data ถูกต้องขอรายละเอียด post ครับตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยถูกต้องก็กด post ครับเราก็จะได้ list menu ที่2ขึ้นไปเป็นเบื้องต้นละนะครับแต่ว่ามันยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์ถูกต้องไหมครับเนาะซึ่งผมจะกลับไปทำการลิงก์เนาะ list menu แรกนะครับสร้าง area ที่4ของ list menu แรกนะครับโดยมีพื้นที่ตรงนี้ถ้าผู้ใช้งานกดนะครับก็จะลิงก์ไปเป็นแอคชั่นสลับ list menu เนาะสลับไปที่ list menu 02เนาะแล้วก็ยังตั้งเป็น default เหมือนเดิมกดบันทึกนะครับกดตรวจสอบนะครับแล้วก็กด post หลังจากที่ตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยนะแล้วก็รอนะครับก็ตอนนี้ Line Messaging API จะรู้จัก list menu ของเรา2ตัวละเนาะตามหน้าจอนะครับผมขอออกจากหน้าต่างของ Line OA ของ Well Analyst เนาะแล้วก็กดเข้ามาใหม่เพื่อให้มัน refresh ตัว list menu ที่เป็นค่าใหม่ที่มี area 4 พื้นที่ตามหน้าจอนี้เนาะก็เดี๋ยวผมขอกดให้ดูเลยละกันเนาะไล่เรียงไปนะครับถ้ากดในส่วนของพื้นที่ที่เป็นคำว่าเว็บไซต์มันก็จะไปเปิดตัว Line Lift ขึ้นมานะครับโดยลิงก์ไปที่หน้าเว็บไซต์หน้าหลักส่วนที่2ก็คือเรื่องของสมัครใช้บริการเนาะตัวนี้มันก็จะไปเปิด Lift ที่ไปผูกกับ URL ที่เป็น /service นะครับหรือเป็นข้อมูลการบริการของ Well Analyst เนาะโดยอ้างอิงถึงแพลตฟอร์ม Sales 724เนาะก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่งเพื่อสมัครใช้บริการนะครับแล้วก็ถ้ากดในส่วนของ Line Chatbot นะครับก็จะเป็นคำว่าข้อมูลบริการตามที่ตั้งค่าไว้เนาะตัวบอทนะครับก็จะไปตอบตัวบอทนะครับก็จะไปตอบข้อความตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับก็คือไปดึง flex message ตามคลิปก่อนหน้านี้นะครับขึ้นมาแสดงเนาะแล้วก็ในส่วนถัดไปนะครับ area ที่4ก็คือกดแท็บที่2นะครับที่คำว่าช่วยเหลือเนาะมันจะต้องเด้งไปที่แท็บช่วยเหลือก็คือ list menu ที่2กดละมันก็จะเด้งมาตามนี้เลยแล้วก็ในแท็บที่2เองเนี่ยก็จะสามารถกดเพื่อกลับไปที่ list menu ที่1ได้เช่นกันนะครับทีนี้เรามาสร้าง list menu ที่3กันดูครับก็เหมือนเดิมครับกดไปที่จัดการข้อมูลกดไปที่ Line list menu แล้วก็กดเพิ่มนะครับกดเลือกรูปภาพครับกดเลือกรูปภาพอันที่3นะครับที่เป็นแท็บ Social Media เนาะแล้วก็ใส่ขนาดความกว้าง 2,500 ตามที่ตั้งค่าขนาดความสูง 1724 ตามที่ตั้งค่าไว้นะครับแล้วก็ list menu areas เนาะเป็น list menu 03เนาะชื่อเนาะผมก็ใส่เป็นlist menu 03แล้วก็ขีด social media ตามนี้ข้อความก็ใช้เป็นคำว่า social media ละกัน
ถ้าดูหน้าจอนะครับข้อความมันจะไปโผล่ตรงด้านล่างเนาะที่เป็นเมนูตรงนี้เนาะช่วยเหลือข้อมูลบริการแล้วอันนี้ก็จะเป็นโซเชียลมีเดียเนาะแล้วก็เพิ่มแอเรียเข้าไปนะครับในส่วนนี้ก็แอเรียแรกก็จะไปเปิดตัว Facebook ของ Well Analyst นะครับผมกลับไปที่นะครับแล้วก็ไป Copy ตัว URL มาแล้วกันกับ Link Address นะครับไปเปิดลิงก์ก็เป็น Facebook URI เป็น facebook.com/wellanalyst-company ใน area แรกเพิ่มอีก1 area เป็น area ที่2นะครับถ้ากำหนดพื้นที่นะครับโพสต์ลิงก์เช่นกันเนาะแล้วก็เป็นลิงก์ YouTubeคัดลอกลิงก์มานะครับก็จะเป็น youtube.com/wellanalyst ใน area ที่2ในส่วนของ area ที่3นะครับกดเพิ่มแล้วก็กดจิ้มที่ area นิดนึงเพื่อให้ระบบรู้ว่าเรากำลังทำงานหรือเซตพื้นที่ของ area ไหนนะครับกดลากเพื่อไฮไลท์นะครับกำหนดพื้นที่แล้วก็จิ้มไปตัวนี้ก็จะไปที่ลิงก์นะครับ TikTok Copy Link Address ครับเอามาวางนะครับก็จะเป็น tiktok.com/@sale724th นะครับก็ได้3 area แล้วทีนี้เราจะต้องเพิ่มอีก2 area นะครับโดยที่ area ที่4ก็จะไปที่แท็บแรกจะเด้งไปที่ตัว default list menu นะครับผมขอปรับเป็น x0 เนาะเปิดสลับ list menu ไปเป็น list menu 01นะครับก็ใส่ alias id ของตัว default list menu ไว้เนาะที่แท็บแรกที่ถูกตั้งค่าไว้ตรงนี้เนาะเอาไปใส่แล้วก็เพิ่ม area ที่2area ที่5เพิ่ม area ที่5เข้าไปเป็นพื้นที่นี้นะครับก็จะไปเป็น action ก็คือสลับ list menu เหมือนเดิมครับ data เนาะจะเป็น list menu 02นะครับอย่างที่แจ้งไปครับถ้าดูตาม document เนาะดู messaging API document นะครับตัว switch between tab or list menu เนาะส่วนสำคัญมันก็คือในส่วนของ action list menu switch action กดเข้าไปครับตัว data มันเป็น require เนาะซึ่งมันจะส่งตัว post back data ไปด้วยนะครับแต่ว่าในส่วนของที่เขาไปใช้งานนะครับมันคือตัวอันนี้เนาะ list menu alias id นะครับจะต้องไปตั้งอ้างถึงตัว list menu alias ที่ messaging API ของ Line OA เรารู้จักอยู่แล้วเนาะซึ่งมันเลยเป็นที่มาที่ไปว่าเราจะต้องไล่เรียงทีละสเต็ปแบบนี้ครับก็เพิ่ม area เข้าไปเรียบร้อยเนาะตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งก็คือ area ที่1 Facebook 2 YouTube 3 TikTok 4 กดไปที่ข้อมูลบริการ5กดไปที่แท็บช่วยเหลือเรียบร้อยเนาะผมทำการเพิ่มกดเพิ่มมันก็จะทำการบันทึกข้อมูลนะครับโดยสร้าง JSON Data ตามที่เราสร้างเอาไว้ให้โดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องอะไรเลยว่ามันมีความต้องการอะไรบ้างบังคับข้อมูล
ประเภทไหนจะต้องส่งนะครับแล้วก็มีฟอร์แมตเป็นยังไงเนาะไม่จำเป็นเลยครับเพราะว่าระบบเราสร้างให้ทุกท่านได้สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับโดยไม่จำเป็นต้องมีความรู้เชิงลึกด้าน IT ไม่จำเป็นต้องโค้ดนะครับเอาพื้นฐานก็พอว่า URL คืออะไร URI ไปคืออะไรนะครับแล้วก็กดโพสต์เลยเมื่อทำการตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยเนาะตอนนี้เราก็จะมี List Menu ใหม่ไปแล้วแต่มันยังไม่เสร็จเท่านี้นะครับเพราะว่า List Menu ที่ 1 กับ List Menu ที่ 2เนี่ยมันยังไม่ได้อ้างอิงกลับมาที่ตัว List Menu ที่ 3เนาะผมก็จะขอทำการกดเพื่ออัปเดตในส่วนของ List Menu ที่1นะครับแล้วก็เพิ่ม Area เนาะคลิกที่ Area ที่ต้องการทำงานเนาะแล้วก็กดลากวางพื้นที่เนาะลากพื้นที่นะครับมันไปเด้งขึ้นไปด้านบนนะแล้วก็คลิกนะครับกดสลับ List Menu ไปเป็น List Menu เท่ากับ03นะครับตามนี้เลยก็กดบันทึกเข้าไปนะครับเราก็จะเห็นแอคชั่นใหม่ในตัว JSON Data ละอันนี้ผมอธิบายให้เข้าใจเฉยๆนะครับไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่ามันคืออะไรเนาะเพราะว่าระบบของเราตรวจสอบให้หมดแล้วแล้วก็กดทำการตรวจสอบข้อมูล1ครั้งเนาะ Data ถูกต้องนะครับกด Post API นะครับถ้าเกิดเจอ Error นะครับก็ให้ทำการ Clear Cache นิดนึงครับเพราะว่าบางทีเนี่ยตัวเว็บเบราว์เซอร์มันจำข้อมูลในตัว Data JSON Data เนี่ยอันเก่าอยู่เนาะแล้วก็กลับมากดตรวจสอบข้อมูลใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กด Post API ไปเลยเท่านี้ครับเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเรื่องของการ Post Line List Menu Success ดำเนินการเรียบร้อยซึ่งถ้าเราไปดูที่ล็อกนะครับจริงๆมันไม่ได้มี Error นะขอรายละเอียดโพสต์ล่าสุดก่อนหน้าที่จะ Verify Validate เนาะมันก็ไม่ได้มี Error นะครับก็มีการ get delete list menu อันเก่าสร้างอันใหม่แล้วก็ get alias เนาะมันก็หลุดออกไปแล้วก็สุดท้ายครับรู้สึกว่าตัวนี้ยังทำงานผิดพลาดนิดหนึ่งเนาะพอไปเคลียร์แคชแล้วมันสุดท้ายครับก็ไปกดที่ List Menu ที่02เนาะทำการอัปเดตครับเพิ่ม Area ทำเหมือนเดิมเลยคลิกที่ Area แล้วก็ไปลากที่แท็บที่3เพื่อจะให้มันลิงก์สลับ List Menu ไปเป็น List Menu 03แล้วก็ทดสอบความถูกต้องกดบันทึกครับกดตรวจสอบข้อมูลครับกดโพสต์ครับถ้า Error Clear Cache หน่อยครับกดตรวจสอบข้อมูลครับกดโพสต์ครับเรียบร้อยครับเราลองมาดูที่หน้าจอกันออกจากหน้า Line OA ของ Well Analyst นะครับเพื่อทำการ refresh ข้อมูลนิดนึงแล้วก็กดเข้าไปใหม่ครับตอนนี้ List Menu ก็จะทำการ Clear Cache แล้วก็โหลด List Menu ใหม่เข้ามาแล้วนะครับในส่วนของที่ต้องการตรวจสอบก็คือกดที่แท็บช่วยเหลือครับ
มันก็จะเด้งไปที่แท็บช่วยเหลือตามที่ตั้งค่าไว้เนาะแล้วก็แท็บช่วยเหลือกดคู่มือการใช้งานครับมันก็จะเด้งไปเปิดเว็บเซลล์724ในส่วนของคู่มือการใช้งานเนาะแล้วก็แท็บแจ้งปัญหาครับก็จะส่งคำว่าแจ้งปัญหาซึ่งตอนนี้มันไปตกที่ intent ที่เป็น fallback นะครับก็คือยังไม่ได้มีการไปเซตตัวแชทบอทให้รองรับเรื่องของข้อความอันนี้เนาะเราสามารถแล้วก็จากคลิปที่แล้วครับจะมีแอคชั่นเรื่องของการปิดบอทก็จะกดปิดบอทได้เนาะแล้วก็แท็บที่3ในส่วนถัดไปครับแล้วก็ในส่วนถัดไปครับกดไปที่ติดตามสถานะงานครับก็จะขึ้นว่าติดตามสถานะงานครับอันนี้ก็เช่นกันครับยังไม่ได้ไปทำการสร้างตัว intent ของตัวแชทบอทให้รองรับกดมาดูในส่วนของตัวแท็บโซเชียลมีเดียครับมันก็จะเด้งไปที่แท็บโซเชียลมีเดียแล้วก็ในแท็บโซเชียลมีเดียก็สามารถกดไปที่ Facebook สามารถกดอันที่2ที่เป็น YouTube ครับเพื่อไป YouTube Channel กดอันที่3ครับ TikTok ครับเพื่อไปเปิดตัว TikTok Channel แล้วก็ในส่วนของแท็บโซเชียลมีเดียเองก็เหมือนกันครับสามารถกดไปที่แท็บข้อมูลการบริการเพื่อกลับไปที่ default ของตัว Rich Menu ก็คือแท็บแรกเนาะแล้วก็กดไล่ดูครับแล้วกดแท็บช่วยเหลือดูครับแล้วก็ในส่วนของแท็บโซเชียลมีเดียครับเมนูด้านล่างก็จะเป็นคำว่าโซเชียลมีเดียถูกต้องละก็เป็นไปตามนี้ครับสำหรับเรื่องของการจัดการ Rich Menu เนาะผ่าน Line Messaging API แบบไม่ต้องโค้ดนะครับง่ายดายเนาะแล้วก็ยังสามารถตรวจสอบจากล็อกได้นะครับว่าตัว Rich Menu เนี้ยมันไปเจออีเวนต์อะไรทำอะไรแล้วโพสต์สถานะเป็นยังไง200ผ่านไหม500หรือเป็น403หรือ405อะไรก็ตามใดๆก็ตามเนาะซึ่งจะทำให้คุณสามารถเข้าใจแล้วก็แจ้งปัญหาให้กับเราได้ง่ายขึ้นเนาะว่าตอนนี้คุณเจอปัญหาที่error ในสถานการณ์ไหนเพราะว่าในการโพสต์ตัว Line Rich Menu 1 ครั้งเนี่ยมันไม่ใช่แค่การยิง API ไปแค่1ตัวนะครับเพราะว่ามันจะต้องมีเรื่องของการเช็คalias ID มีหรือยังถ้ามีทำยังไงถ้าไม่มีให้ทำยังไงนะครับเช็คตัว Rich Menu ID นะครับมีหรือยังเนาะถ้ามีทำยังไงไม่มีทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็โพสต์รูปภาพนะครับไปอีกที่หนึ่งเนาะแล้วก็ทำการตั้งค่า default เนาะถ้ามีการตั้ง default เป็น Rich Menu ของทุกคนจะต้องโพสต์ไปที่ไหนยังไงเนาะซึ่งทั้งหมดนี้ครับแพลตฟอร์ม Sales 724ของเราทำการพัฒนาระบบให้รองรับให้ทำงานแบบง่ายดายจริงๆเพราะว่าปัญหาแรกเริ่มเนาะคือตัว Line Bot Designer เนี่ยเขาไม่ได้พัฒนาต่อแล้วก็ในตัวแอคชั่นของ Line Bot Designer เองเนี่ยมันก็มีอยู่แค่5แอคชั่นเนาะแล้วก็สำคัญเลยก็คือไม่มีแอคชั่นของการ Switch Rich Menu นะครับหรือการสลับ Rich Menu เนาะซึ่งถ้าคุณมาใช้แพลตฟอร์ม Sales 724นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างเว็บไซต์หรือต้องการใช้ตัว Line Messaging API ของเราโดยตรงนะครับก็สามารถทำได้เนาะซึ่งในส่วนของตัว Line Rich Menu ที่เราทำระบบขึ้นมาก็เพื่อรองรับให้คุณสามารถใช้งานได้ง่ายจริงๆครับแบบไม่ต้องโค้ดเลยตรวจสอบปัญหาได้ถ้าเจอปัญหาเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ